ปภ.เขต 5 นครราชสีมาเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนคุณพงศกร หงส์จันทร์รายงานครับกับจากสถานการณ์พายุฤดูร้อนที่จะเข้าไทยภายในวันนี้นะครับทางภาคอีสานภาคเหนือรวมทั้งภาคกลางนะครับซึ่งวันนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่มายังจังหวัดนครราชสีมาและทางปภ.เขต 5 นครราชสีมานะครับก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ด้วยครับจากการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยตอนบนในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยลักษณะของพายุจะมีลมกันโชกแรงฟ้าผ่ากับมีลูกเห็บตกและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาโดยสภาพอากาศในวันนี้ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเมฆฝนไม่มีแดดเริ่มมีฝนตกบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงกับฝนฟ้าคะนองซึ่งจากการสำรวจในเส้นทางมิตรภาพจากกรุงเทพมหานครพบว่ามีฝนตกในพื้นที่อำเภอสีคิ้วและอำเภอเมืองเล็กน้อยถึงปานกลางโดยทัศนวิสัยในการมองเห็นประมาณ200เมตรโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 5 นครราชสีมาร้อยตำรวจเอกตนุพลพันสวัสดิ์รักษาการผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการสาธารณภัยกล่าวว่าสถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่เกิดความรุนแรงในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงแต่ก็มีการเตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเฝ้าระวังการเตรียมตัวของศูนย์เนี่ยจริงๆแล้วเราเตรียมตลอดอยู่แล้วในศูนย์เป็นหน่วยส่วนสนับสนุนก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอย่างเช่นรถสูบส่งน้ำกรณีน้ำท่วมฉับพลันเนี้ยเราก็จะต้องไปสูบน้ำหรือว่าระบายน้ำหรือช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเงี้ยอย่างเช่นหรือกรณีมีลมกันโชกแรงบ้านเรือนพังต้นไม้ทับเส้นทางไม่สามารถสัญจรได้เราก็จะมีรถที่เร็วมีอาศัยเครือข่ายด้วยนะฮะเครือข่ายที่มาร่วมกันแล้วก็เอาไปช่วยตัดต้นไม้อะไรต่างๆพวกนี้เราต้องเตรียมตัวแต่รวมทั้งนี้ทั้งก็คือส่วนหนึ่งก็คือการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้ตระหนักรู้ว่ากรณีที่จะเกิดภัยในลักษณะอย่างเงี้ยก็คือจะต้องเตรียมตัวอย่างเช่นบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงสังกะสีอะไรต่างๆป้ายโฆษณาอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องทำให้มั่นคงแข็งแรงเพื่อรองรับพายุที่มันเกิดขึ้นนอกจากนั้นแล้วประชาชนจะต้องติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดรวมทั้งเตรียมความพร้อมรับมือสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้นโดยต้องปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากพายุตรวจสอบบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรงเพื่อเตรียมความพร้อมรับกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้พงศกร หงส์จันทร์ข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน